โอเคค่ะ วันนี้นะคะเกก็อิ่มแล้วนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะบ๊ายบาย